เป็นรถรับส่งใช่ไหมครับรถรับส่งทั่วบุรีรัมย์เลยเข้าสนามมีกี่คันนี้60 คันอ๋อไปส่งที่สนามรับตามจุดอย่างเงี้ยเพราะปกติปีก่อนผมมาเนี่ยผมไปจอดตรงสี่แยกแล้วก็เลี้ยวขวาไปอ่ะรถเยอะมากผมก็เลยว่าโอ้โหไม่ไหวปีนี้ดักรอตรงปั๊มเดี๋ยวก็มีรถเข้าไปแน่นอนสำหรับใครจะมาสนามนะครับมีรถจอดรถไว้ข้างนอกก็ได้นะครับบริเวณรอบๆเมืองเนาะรอบๆเมืองก็จอดได้จะมีรถวิ่งตลอดไม่ต้องเข้ามาจอดข้างในให้แอร์ไม่ต้องมาหาที่จอดนะครับจอดข้างนอกก็ได้นะครับจอดข้างนอกมีรถตู้รถบัสลงบขสก็มีรถมาน่าจะมีนะเดี๋ยวน่าจะมีมาที่สนามได้เลยนะครับถึงสนามเลย GS 1,200เป็นเผานะครับGS 1,200คนนั้นหมดเยอะกับเพื่อนครับคนนั้นหมดเยอะกับเพื่อนพัดหน่อยพี่เดี๋ยวพัดหน่อย
เกิดกูล้มเกียโค้งไปหมดเลยอ่ะรถแก